หลงมาป่าหิมพานต์เหรออย่าหวังจะได้ออกไปง่ายๆจากเสียงพิณสถานปัตตภีสู่เรื่องราวการผจญภัยสุดอลังการในแดนของสัตว์วิเศษเรื่องราวทั้งหมดนี้มันจะเป็นยังไงการเดินทางของพวกเขาจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของพระสมุทรโคตแววเสียงพิณจากแดนหิมพานต์ครับครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีมหานครที่ชื่อว่าเมืองพรหมบุรีมีพระเจ้าวินททัตและพระนางเทพธิดาเป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองอย่างผาสุกเรื่อยมากระทั่งในเวลาต่อมาครับพระโพธิสัตว์ได้ลงมาจุติในครรภ์ของพระนางเทพธิดาและเมื่อเวลาผ่านเลยไปอีก10 เดือนจู่ๆวันหนึ่งครับทั้งเมืองก็สั่นไหวแผ่นดินสะเทือนและมีเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งเมืองพระนางเทพธิดาที่กำลังท้องแก่ก็ให้กำเนิดพระโอรสหน้าตาน่ารักน่าชังคนหนึ่งออกมาก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลงโอรสน้อยคนนี้จึงได้ชื่อว่าพระสมุทรโคตอันมีความหมายว่าเสียงที่เกิดขึ้นพระสมุทรโคตเนี่ยนะครับถูกเลี้ยงดูอย่างดีจนเติบโตได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆมากมายจนชำนาญและเขาก็มีกิจกรรมสุดโปรดที่สุดนั่นก็คือการเล่นพิณบรรเลงเพลงที่ไพเราะอยู่เป็นประจำกระทั่งพระสมุทรโคตเติบโตมีอายุได้16 ปีเพลงพิณและหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาก็ทำให้ผู้คนคลั่งไคล้มีชื่อเสียงโด่งดังถูกพูดถึงไปอีกไกลในหลายต่อหลายเมืองโดยเฉพาะเมืองข้างๆที่ชื่อว่าเมืองรัมมบุรีที่ตอนนี้เองแหละครับนางวินทุมดีลูกสาวคนสวยของพระเจ้าสิริสีหนรคุตและพระนางกนกวดีกษัตริย์เมืองรัมมบุรีก็ได้ยินเสียงล่ำลือถึงความน่ารักของพระสมุทรโคตเช่นเดียวกันนางวินทุมดีที่ยังโสดสนิทจึงปรารถนาที่จะได้เห็นหน้าพระสมุทรโคตและอยากจะแต่งงานกับชายคนนี้นางจึงตั้งใจจัดเตรียมสำรับข้าวตอกดอกไม้นานาพันธุ์แล้วเดินขบวนแห่ไปสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งถูกตั้งเอาไว้กลางเมืองเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้ามาสักการะบูชากันได้อย่างสะดวกสบายเมื่อมาถึงศาลหลักเมืองแล้วนางวินทุมดีก็ขึ้นนั่งวอทองแห่ขบวนรอบศาลหลักเมือง3 รอบและก็จัดตกแต่งศาลอย่างยิ่งใหญ่ก่อนจะทำการบนบานขอให้เธอได้พระสมุทรโคตมาเป็นสามีจากนั้นล่ะครับโชคชะตาและแรงปรารถนาก็บันดาลให้พราหมณ์4 คนจากเมืองรัมมบุรีเดินทางไปท่องเที่ยวจนถึงเมืองพรหมบุรีและขณะที่พราหมณ์ทั้ง4กำลังเดินเล่นเที่ยวชมเมืองอยู่นั้นพระสมุทรโคตก็กำลังทรงช้างไปชมอุทยานพร้อมกับบริวารอยู่พอดีด้วยเมื่อเหล่าพราหมณ์ได้เห็นโฉมหน้าอันงดงามที่ผู้คนเขาร่ำลือพวกพราหมณ์ก็พากันตกตะลึงอ้ำอึ้งไปเลยนะครับส่งเสียงสรรเสริญไปพร้อมกับชาวเมืองรอบๆฝ่ายพระสมุทรโคตที่เห็นพราหมณ์ทั้ง4เป็นคนแปลกหน้าก็เลยลงจากหลังช้างไปทักทายก่อนจะชักชวนให้พราหมณ์ทั้ง4 คนเข้าไปพักผ่อนอยู่ในอุทยานของตนเองพราหมณ์ทั้ง4จึงได้พูดคุยกับพระสมุทรโคตและเล่าเรื่องของเมืองรัมมบุรีให้ฟังพร้อมกันนี้นะครับพราหมณ์ทั้ง4ยังเล่าถึงความงามของนางวินทุมดีให้ฟังด้วยว่าเธอนั้นเป็นคนน่ารักและงดงามยิ่งมีเจ้าเมืองและเจ้าชายต่างเมืองมากมายส่งสารพร้อมเครื่องบรรณาการมาสู่ขอนางไม่เว้นแต่ละวันแต่พระเจ้าสิริสีหนรคุตก็ไม่ยกลูกสาวให้กับชายคนไหนเลยพอพระสมุทรโคตได้ฟังดังนั้นก็เกิดสนใจนะครับนึกอยากจะพบหน้าและแต่งงานกับนางวินทุมดีขึ้นมาทันทีแต่ถ้าจะให้ส่งสารหรือราชทูตไปแบบธรรมดาเหมือนกับเมืองอื่นๆพ่อของนางก็คงจะไม่ยกลูกสาวให้เหมือนกับที่เมืองอื่นๆเคยทำพระสมุทรโคตจึงตั้งใจว่าจะเดินทางไปยังเมืองรัมมบุรีเพื่อสู่ขอนางวินทุมดีด้วยตนเองเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็ไปร่ำลาพระเจ้าวินททัตและพระนางเทพธิดาเพื่อออกเดินทางไปตามหาความรักและแม้ว่าพ่อและแม่จะรู้สึกเป็นห่วงลูกชายมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่พวกเขาก็ไม่อยากจะขัดขวางลูกชายพระสมุทรโคตจึงได้เริ่มเตรียมตัวให้พี่เลี้ยง2 คนจัดเสบียงให้พร้อมแต่งองค์ทรงเครื่องสะพายพิณตัวโปรดขึ้นขี่ม้าออกเดินทางไปยังเมืองรัมมบุรีทันทีโดยมีพราหมณ์ทั้ง4 คนช่วยนำทางให้ซึ่งระยะทางระหว่างเมืองพรหมบุรีและเมืองรัมมบุรีนั้นก็ห่างไกลกันอยู่ไม่น้อยนะครับต้องใช้เวลาเดินทางกว่า3 วันถึงจะเดินทางไปถึงที่หมายแต่ทว่าเทพาอารักษ์จากศาลหลักเมืองก็ได้เข้ามาช่วยย่นย่อระยะทางให้สั้นลงจนพระสมุทรโคตและผู้ติดตามสามารถไปถึงเมืองรัมมบุรีได้ใน1 วันเท่านั้น
ก่อนจะพากันไปพักผ่อนอยู่ที่สำนักของพราหมณ์ทั้งสี่กระทั่งเช้าวันต่อมาพระสมุทรโคตพร้อมกับพี่เลี้ยงทั้งสองก็ไม่ลืมที่จะเดินทางไปเคารพสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองรัมมบุรีด้วยและในขณะนั้นเองล่ะครับนางวินทุมดีก็ได้เดินทางมาสักการะศาลเทพารักษ์ด้วยพอดีทำให้ทั้งสองได้พบกันต่างคนก็ต่างจ้องสบตากันอยู่นานและเกิดตกหลุมรักกันในทันทีเลยนะครับแต่วันนั้นทั้งคู่ก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับที่พักของตนเองแล้วก็พร่ำเพ้อหากันอยู่ทั้งคืนจนในเช้าวันรุ่งขึ้นพราหมณ์ทั้งสี่ก็ได้เข้ามาช่วยเป็นพ่อสื่อให้โดยการพาพระสมุทรโคตไปเข้าเฝ้าพระเจ้าสิริสีหนรคุตพร้อมกับบรรเลงเพลงพิณอันไพเราะให้เขาฟังเสียงพิณนั้นนะครับทำให้พระเจ้าสิริสีหนรคุตมีความสุขอย่างมากและเมื่อได้สอบถามเรื่องราวของเจ้าชายจากพราหมณ์ทั้ง4คนแล้วพระเจ้าสิริสีหนรคุตก็เห็นว่าชายผู้นี้เหมาะสมกับลูกสาวของตนเองอย่างยิ่งเขาจึงไปเรียกนางวินทุมดีมาสอบถามความสมัครใจว่าเธออยากจะแต่งงานกับพระสมุทรโคตหรือไม่นางวินทุมดีที่มีใจให้กับพระสมุทรโคตอยู่แล้วก็ตบปากรับคำทันทีงานเฉลิมฉลองอภิเษกสมรสจึงถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมามีการเดินขบวนไปหยาดน้ำสาบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อเป็นพยานความรักของทั้งคู่และหลังจากที่งานแต่งงานสิ้นสุดลงไปพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีก็อยู่ร่วมกันอย่างหวานชื่นที่เมืองรัมมบุรีต่อไปโดยที่พระเจ้าวินททัตและพระนางเทพธิดาจากเมืองพรหมบุรีก็จะคอยเดินทางมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอกระทั่งการเวลาผ่านไปราวๆ1 ปีครับมีอยู่วันหนึ่งขณะที่พระสมุทรโคตและพระนางวินทุมดีกำลังเดินชมสวนอยู่ในอุทยานนั้นเองได้มีวิทยาธรสามีภรรยาในชุดสีเงินคู่หนึ่งเดินทางมาจากเขาไกรลาดมาช่วยกันเก็บดอกไม้นานาพันธุ์ในป่าใกล้ๆกับอุทยานของเมืองรัมมบุรีและระหว่างที่วิทยาธรทั้งสองกำลังจะเดินทางกลับวิทยาธรอีกตนหนึ่งที่สวมชุดสีทองที่เดินทางมาจากเขาสุทัศน์บรรพตก็เหาะผ่านมาเห็นทั้งคู่พอดีนะครับและวิทยาธรจากเขาสุทัศน์ก็ดันเกิดอยากจะได้ภรรยาคนอื่นมาเป็นของตนเองมันจึงเข้าไปต่อสู้กับวิทยาธรจากเขาไกรลาดเพื่อชิงเอาสาวงามปรากฏว่าวิทยาธรในชุดสีเงินเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกแย่งภรรยาอันเป็นที่รักไปในที่สุดร่างของวิทยาธรที่บาดเจ็บหนักได้ล่วงตกลงไปที่อุทยานของเมืองรัมมบุรีพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีที่ผ่านมาจึงได้เห็นวิทยาธรผู้น่าสงสารตกลงมากลางอุทยานพวกเขาจึงรีบให้บริวารพาวิทยาธรตนนั้นไปรักษาตัวในเมืองวิทยาธรตนนั้นนะครับนอนรักษาตัวอยู่5 วันเขาก็หายเป็นปลิดทิ้งและรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีเป็นอย่างมากที่ช่วยเหลือเขาก่อนจะขอตัวไปชิงเมียกลับคืนแต่ก่อนที่วิทยาธรจะไปเนี่ยนะครับวิทยาธรตนนั้นได้มอบพระขันวิเศษที่ทำให้ผู้ถือสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้มอบไว้ให้กับพระสมุทรโคตเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็จากลากันไปพระสมุทรโคตที่ได้ของวิเศษมาครอบครองก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับรีบเอาไปอวดภรรยาถึงความสามารถของมันทันทีก่อนจะให้นางวินทุมดีขึ้นขี่หลังแล้วถือพระขันพากันเหาะขึ้นฟ้าไปเที่ยวด้วยกันอย่างมีความสุขและไม่นานนะครับทั้งสองก็หลงเข้าไปในป่าของแดนหิมพานต์พวกเขาตื่นตาตื่นใจกันมากๆที่ได้เห็นเหล่ากินนอนกินนารีเล่นน้ำร้องระบำเห็นสิงสาราสัตว์ลิงข้างแรดในภูเขาทองภูเขาเงินและภูเขาแก้วจนเพลิดเพลินหลงลืมเวลาทำให้คนในเมืองรัมมบุรีเริ่มเป็นห่วงเร่งส่งคนออกตามหาตัวกันวุ่นวายเพราะทั้งสองออกไปโดยที่ไม่ได้บอกใครไว้เลยข่าวคราวการหายตัวไปของโอรสกับพระธิดาเดินทางไปจนถึงเมืองพรหมบุรีอย่างรวดเร็วจนเกิดความเดือดร้อนกันทั่วหน้าเพราะต้องช่วยกันออกไปตามหาพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีกันทั้งวันทั้งคืนทางด้านพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีที่เหาะอยู่บนฟ้าไม่นานนักทั้งสองก็เหาะไปจนถึงเขาไกรลาดเข้าสู่เขตแดนของเมืองสุวรรณบุรีอันเป็นที่อยู่ของเหล่ากินนารีซึ่งราชากินนอนก็ได้ออกมาต้อนรับสองสามีภรรยาอย่างเป็นมิตรเชิญชวนให้พวกเขาอยู่เที่ยวเล่นที่เมืองสุวรรณบุรีต่อไปซึ่งสองสามีภรรยาก็ไม่ปฏิเสธพวกเขาจึงได้อยู่ที่เมืองกินนารีนั้นไปถึง1 เดือนก่อนจะตัดสินใจว่าจะพากันเดินทางกลับเมืองรัมมบุรีต่อไป
แต่ทว่าหลังจากที่ทั้งสองร่ำลาเหล่ากินรีออกมาแล้วระหว่างทางกลับบ้านนั่นเองล่ะครับพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีก็ได้แวะพักผ่อนบนแท่นประดับมณีและแก้วผลึกที่ตั้งอยู่กลางป่าระหว่างบ่อน้ำ2 บ่อที่ใสสะอาดและไร้พืชน้ำเติบโตซึ่งในบ่อน้ำนั้นนะครับบ่อหนึ่งจะเป็นบ่อน้ำธรรมดาแต่อีกบ่อหนึ่งเนี่ยมันเป็นบ่อน้ำหอมที่ถ้าหากใครลงไปอาบแล้วกลิ่นหอมนั้นก็จะติดตัวไปนานหลายวัน2 สามีภรรยาเนี่ยก็ไม่รอช้าครับพากันลงไปอาบน้ำในบ่อน้ำหอมอย่างมีความสุขก่อนที่ความหอมของสระน้ำจะทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายและง่วงนอนแล้วพากันหลับอยู่บนแท่นทองคำกลางป่านั้นโดยไม่รู้ตัวซึ่งขณะเดียวกันนั่นเองนะครับก็ได้มีวิทยาธรโนเนมตนหนึ่งเหาะผ่านมาเห็นทั้งคู่เข้าและก็ได้เห็นว่าข้างๆนั้นมีพระขันวิเศษอยู่เจ้าวิทยาธรที่ยังไม่มีอาวุธคู่ใจของตัวเองมันจึงแอบมาขโมยเอาพระขันแล้วรีบหนีไปทันทีไม่นานนักครับเมื่อพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีตื่นขึ้นพวกเขาก็พบว่าพระขันวิเศษที่ใช้ในการเดินทางได้หายไปแล้วพวกเขาทั้งตกใจและกังวลมากเลยนะครับเพราะถ้าหากไม่มีพระขันพวกเขาก็จะต้องเดินเท้ากันต่อไปอย่างไม่รู้ทิศรู้ทางและตอนนี้พวกเขาก็อยู่กลางป่าเขาที่รายล้อมไปด้วยแม่น้ำและอันตรายมากมายแต่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกหดหู่หัวใจมากแค่ไหนก็ตาม2 สามีภรรยาก็ต้องออกเดินทางกันต่อไปพวกเขาพากันเดินเท้าไปในป่านานหลายชั่วโมงก็ได้มาเจอกับแม่น้ำอันกว้างใหญ่ขวางทางเอาไว้พระสมุทรโคตและนางวินทุมดีจึงช่วยกันต่อแพแล้วก็นำเอาแพนั้นลงน้ำเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็โชคร้ายมากๆครับเพราะระหว่างที่แพกำลังลอยอยู่กลางแม่น้ำจู่ๆก็เกิดน้ำป่าไหลหลากและพายุฝนขึ้นแม่น้ำไหลเชี่ยวอย่างรุนแรงจนแพของทั้งสองแตกเป็น2 ซีกรากพระสมุทรโคตและนางวินทุมดีออกจากกันไปคนละทิศคนละทางนางวินทุมดีนั้นนะครับได้ไหลไปตามกระแสน้ำไปเกยฝั่งที่ท่าน้ำของเมืองมัทราชก่อนที่นางจะรีบขึ้นฝั่งเดินร้องไห้เสียใจไปตามทางจนได้ไปเจอกับคุณป้าใจดีคนหนึ่งเมื่อคุณป้าได้เห็นนางวินทุมดีเนื้อตัวมอมแมมเธอก็รู้สึกสงสารจึงช่วยเหลือพานางวินทุมดีไปหาข้าวหาน้ำกินนางวินทุมดีที่ต้องอาศัยอยู่กับป้านานหลายวันและเห็นว่าป้าเนี่ยลำบากยากจนมากกับข้าวที่เก็บเอาไว้กินก็เริ่มไม่เหลือเพราะจะต้องเอามาแบ่งให้เธอได้กินนางวินทุมดีจึงอยากจะตอบแทนโดยการเสนอให้ป้าเนี่ยเอาแหวนเพชรที่ติดตัวเธอมาไปขายซึ่งคุณป้าก็รับน้ำใจของหญิงแปลกหน้าเอาไว้เธอนำเอาแหวนเพชรไปขายตามที่นางวินทุมดีบอกซึ่งแหวนเพชรของเจ้าหญิงนั้นราคามันแพงกว่าของทั่วไปมากๆเลยนะครับคุณป้าจึงได้ทองคำกลับมามากถึง5 เล่มเกวียนป้าเนี่ยตกใจและดีใจมากเลยนะครับเมื่อกลับมาถึงบ้านเธอก็จัดการนำเอาทองคำไปเปลี่ยนเป็นที่ดินและก็บ้านหลังใหญ่กลายเป็นเศรษฐีในชุมชนแห่งนั้นทันทีจากนั้นล่ะครับคุณป้าจึงรับเอานางวินทุมดีมาชุบเลี้ยงเป็นลูกสาวคอยดูแลเลี้ยงดูเธอเป็นอย่างดีนางวินทุมดีที่ไม่รู้จะกลับเมืองตัวเองยังไงก็ตกลงอยู่กับป้าต่อไปเธอได้สร้างศาลาโรงทานขึ้นมาเพื่อติดภาพเขียนเล่าเรื่องราวของเธอกับพระสมุทรโคตเอาไว้ในโรงทานเผื่อว่าวันไหนที่พระสมุทรโคตผ่านมาเห็นจะได้รู้ว่าภรรยาของตนเองอยู่ในเมืองมัทราชนี้ซึ่งตอนนี้นะครับทางฝั่งพระสมุทรโคตหลังจากที่น้ำเชี่ยวกราดพัดพรากเขาไปจากภรรยาแล้วแพน้อยของเขาก็ลอยไปไกลมากจากแม่น้ำไหลออกสู่มหาสมุทรลอยคออยู่กลางแดดและลมนานถึง3 วันจนนางเมฆขลาผู้ดูแลมหาสมุทรได้มองลงมาจากวิมานแล้วเห็นพระโพธิสัตว์ลอยคอเกาะแพน้อยอยู่นางเมฆขลาจึงรีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ติเตียนว่าทำไมพระอินทร์ถึงไม่ทำหน้าที่ลงไปช่วยพระโพธิสัตว์ซึ่งพระอินทร์นั้นก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่าที่พระสมุทรโคตต้องมาลำบากแบบนี้ก็เพราะเวรกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อนเขาจึงเข้าไปยุ่งไม่ได้และแม้ว่านางเมฆขลาจะเข้าใจข้อนี้ดีแต่นางก็ยังอยากจะช่วยอยู่ดีนางเมฆขลาจึงเล่าเรื่องวิทยาธรขี้ขโมยที่ไปลักเอาพระขันวิเศษของพระสมุทรโคตให้กับพระอินทร์ได้ฟังทำให้พระอินทร์ที่รู้เรื่องเนี่ยโกรธมากรีบคว้าเอากระบองเพชรเหาะไปตามล่าตัววิทยาธรขี้ขโมยตนนั้นทันที
เมื่อไปเจอกับวิทยาธรแล้วพระอินทร์ก็ขู่ว่าหากวิทยาธรไม่รีบเอาพระขันไปคืนพระสมุทรโคตแล้วก็เขาจะทุบหัวของวิทยาธรด้วยกระบองเพชรที่ถืออยู่ในมือนี้วิทยาธรที่ถูกขู่ฆ่าก็กลัวมากรีบสำนึกผิดแล้วก็ห่อเอาพระขันที่ขโมยมาไปคืนให้แก่พระสมุทรโคตกลางมหาสมุทรในทันทีวิทยาธรขี้ขโมยเนี่ยนะครับส่งพระขันวิเศษให้กับเจ้าชายก่อนจะสารภาพผิดซึ่งพระสมุทรโคตก็ไม่คิดจะเอาผิดอะไรกับวิทยาธรตนนั้นเขาดีใจมากรีบคว้าเอาพระขันแล้วห่อขึ้นฟ้าเดินทางหาแผ่นดินและเมืองที่ใกล้ที่สุดเพื่อแวะหาข้าวหาน้ำเติมพลังให้กับร่างกายเมื่อสังเกตเห็นเมืองแล้วพระสมุทรโคตก็ลงไปทันทีถอดเครื่องทรงและของมีค่าทั้งหมดออกแล้วก็เก็บใส่ห่อผ้าเอาไว้ก่อนจะสวมชุดเป็นพราหมณ์เพื่อจะได้ไม่ไปล่อตาล่อใจพวกขโมยอีกจากนั้นก็เดินทางไปยังเมืองมัทราชเพื่อไปขอข้าวกินที่โรงทานซึ่งมันก็คือโรงทานของนางวินทุมดีนั่นแหละครับเมื่อกินจนอิ่มแล้วพระสมุทรโคตก็ได้มีโอกาสชมภาพเขียนเล่าเรื่องราวของตนเองและภรรยาที่ถูกเขียนเอาไว้ในโรงทานทันใดนั้นเองล่ะครับพระสมุทรโคตก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่รีบถามหานางวินทุมดีจากคนที่ดูแลศาลาโรงทานทันทีจนในที่สุดพระสมุทรโคตก็ได้พบกับนางวินทุมดีสองสามีภรรยาเนี่ยรีบเข้าสวมกอดกันและก็ร้องไห้ออกมาด้วยความคิดถึงก่อนจะพากันไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านของคุณป้าในเมืองมัทราชต่อไปอีก 2-3 วันจากนั้นทั้งสองก็ตัดสินใจร่ำลาคุณป้าเหาะขึ้นฟ้าเดินทางกลับเมืองรัมมบุรีต่อไปอย่างปลอดภัยเมื่อมาถึงเนี่ยนะครับพวกเขาก็ได้เห็นพ่อและแม่ของทั้งสองหนุ่มสาวที่รออยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ที่ช่วยกันออกตามหาลูกๆกันอยู่หลายเดือนก็ดีใจมากต้อนรับลูกกลับบ้านอย่างอบอุ่นและมีความสุขไม่นานหลังจากที่ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติแล้วพระเจ้าสิริสีหนรคุตและพระเจ้าวินททัตก็แต่งตั้งให้พระสมุทรโคตขึ้นเป็นกษัตริย์เมืองพรหมบุรีและเมืองรัมมบุรีโดยมีนางวินทุมดีขึ้นเป็นมเหสีเพียงคนเดียวของพระสมุทรโคตรวมกันปกครองบ้านเมืองให้เจริญยิ่งขึ้นไปตราบนานเท่านานจนสิ้นอายุไขครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพระสมุทรโคตที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย